อันนี้เคยประสานตาอายคืนเดือนหงายฝากกระจ่างตาของนางและอายประสานเข้าใส่กันตั้งแต่นั้นมันปวนปันในอุราถึงสินอนหลับตายังเที่ยวฝันถึงอายมีความหมายในตาเจ้าคืนที่เฮามองกันเป็นสะบันบ่หูสวงจากรักหลอกหรือลวงนำมาทวงอยู่สู้มือคือตาอายส่องบ่วางเอ้ยนี่นาตามองตาพาให้ใจไว้หวั่นตามองกันทำให้ฉันละเมอจ้องมองกันทำให้ฉันรักเธอไม่รู้แล้วว่าในตาเธอมีอะไรทำให้ใจฉันภาวะเมื่อสบตาฉันจนงงเหมือนตานั้นมีความประสงค์บอกเจตจำนงว่าตานั้นคงไม่ปิดบังตามองไปทำให้ใจรู้ว่าทุกเวลาอยากสบตาเขาจังมองที่ไรเหมือนดังโดนจังงังเหมือนโดนพลังจากสองดวงตาเธอให้ละเมอทุกเวลาเป็นปริศนาไม่รู้ว่าสบตากันมันต้องมีความหมายและแค่ละคายให้หัวใจฟันเฟือนตามองตาพาอุราหวานชื่นใครอาจฝืนถูกรักตอนเชื่อเชื่อนยิ่งนั้นวันรักก็ยังมาเตือนนับวันนับเดือนรักลอยเลื่อนเข้ามาเพราะว่าตาเป็นสะพานเป็นสื่อสารของหัวใจสายตาพิฆาตจากเพื่อนๆจ๋าเพลงดังในอดีตเพลงหมอลำดังในอดีตจ้ะเพราะมากๆเซิร์ชเข้าไปฟังสายตาพิฆาตยังยังไม่จบนะแฮนด์เมดเรามาต่อแฮนด์เมดกันจ้ะคลิปนี้พี่เล็กจะพาทำที่ห้อยกระเป๋าน้องแมวแบบนี้จ้ะน่ารักมากๆจ้ะจะออกมาประมาณนี้จ้ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำขั้นตอนกันเลยจ้า